สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KTS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องลายกินนรีละครแนวพีเรียดย้อนยุคผลงานจากค่าย XR Generation นำแสดงโดยณเดชน์คูกิมิยะและยาย่าอุรัสยาณกรุงเทพธาราวดีศรีอยุธยาพศ 2230 ในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์พุทธซ้อนธิดาของหมอโมดทำหน้าที่รักษาคนไข้หลังจากที่หมอโมดเสียชีวิตแต่ด้วยคนในสมัยนั้นไม่เชื่อมั่นในหมอผู้หญิงเธอจึงใช้ชื่อหมอมีผู้เป็นพี่ชายบังหน้าแม้ว่าคนไข้จะรู้ว่าหมอเป็นผู้หญิงก็ไม่ได้เสื่อมศรัทธาต่อแม่พุทธซ้อนแต่อย่างใดวันหนึ่งผัวเมียคู่หนึ่งกำลังตกปลาเพื่อนำไปขายแต่สิ่งที่พวกเขาตกได้ในวันนี้ไม่ใช่ปลาแต่เป็นศพของฝรั่งคนหนึ่งจึงไปตามพุทธซ้อนมาช่วยดูศพให้พุทธซ้อนพบว่าชายผู้ตายแต่งกายคล้ายสตรีและนุ่งผ้าสิ้นยาวลายกินนรีซึ่งเป็นผ้าลายอย่างที่มีไว้ใช้เฉพาะในวังเท่านั้นอีกทั้งพุทธซ้อนยังตรวจพบว่าชายคนนี้เสียชีวิตก่อนที่จะถูกลากลงมาทิ้งในน้ำในระหว่างการตรวจศพหลวงอินหรือออกหลวงอินทราชภักดีเจ้ากรมพาตำรวจนอกขวาและเมอร์ซิเออร์โรแบร์เลขานุการของกัปตันฟอร์แบงค์หรือออกพระศักดิ์สงครามก็มาเห็นเหตุการณ์เข้าพอดีหลวงอินไม่เชื่อมั่นในตัวหมอผู้หญิงตามค่านิยมของคนในสมัยนั้นอีกทั้งพุทธซ้อนยังเป็นธิดาของหมอโมดผู้ที่รักษาภรรยาของเขาไม่หายจนต้องตายจากไปเมื่อหลายปีก่อนแต่โรแบร์ต้องการให้มีการตรวจศพเพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงแม้ว่าหลวงอินจะไม่พอใจแต่ก็ไม่มีทางเลือกจึงต้องยอมให้พุทธซ้อนเป็นคนตรวจศพตามที่โรแบร์ต้องการพุทธซ้อนและโรแบร์เดินทางไปแจ้งข่าวให้คาร่าภรรยาของกัปตันชองรับรู้ข่าวการเสียชีวิตคาร่าเล่าว่าเมื่อคืนกัปตันชองเข้านอนตามปกติแต่ตื่นเช้ามาเธอก็ไม่พบเขาเสียแล้วโรแบร์สั่งให้คนไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากับตันชองแล้วเอาเก็บใส่โรงไม้เอาไว้และจะให้คนเก็บผ้าลายกินนรีผืนนั้นไว้ให้พุทธซ้อนเพื่อตรวจสอบภายหลังหลวงอินเดินทางมาหาพุทธซ้อนที่บ้านเพื่อคุยเรื่องการตรวจศพกับตันชองเขาไม่ต้องการให้มีการตรวจศพเพราะถ้าหากกัปตันชองถูกฆ่าตายและผู้ฆ่าเป็นชาวสยามฝรั่งเศสอาจยกเรื่องนี้เป็นเหตุให้เกิดสงครามได้แต่พุทธซ้อนยืนยันที่จะตรวจศพเพราะคิดว่าคนร้ายอาจจะเป็นชาวฝรั่งก็ได้และเรื่องราวอาจจะไม่เลวร้ายอย่างที่คิดพุทธซ้อนสงสัยเกี่ยวกับผ้าลายกินนรีจึงเดินทางไปหาเจ้าจอมสารพีเจ้าจอมในรัชกาลก่อนผู้เป็นป้าของเธอเพื่อสอบถามว่าผ้าแบบนี้เป็นของใครซึ่งเจ้าจอมสารพีกล่าวว่าอาจจะเป็นของเจ้าจอมกินนรีเจ้าจอมคนโปรดในรัชกาลปัจจุบันเจ้าจอมสารพีสัญญาว่าจะช่วยสืบให้นอกจากนี้พุทธซ้อนยังฝากมีผู้เป็นพี่ชายไปสืบข่าวจากเพื่อนว่ากัปตันชองไปที่ซ่องบุรุษหรือไม่เพราะกัปตันชองอาจจะเป็นพวกที่ชอบผู้ชายด้วยกันแต่เพื่อนของมีบอกว่าคืนนั้นกัปตันชองไม่ได้ไปที่ซ่องบุรุษแต่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่ากัปตันชองมีเรื่องกับกัปตันปอนเรื่องแย่งตัวเด็กผู้ชายกันมาก่อนด้วยพุทธซ้อนจึงไปหาคาร่าที่บ้านอีกครั้งเพื่อขอตรวจศพแต่คาร่าปฏิเสธโดยอ้างว่าไม่ต้องการให้สามีถูกหยามเกียรติไปมากกว่านี้ระหว่างที่จีบคนรับใช้คนสนิทของพุทธซ้อนไปเดินตลาดก็ได้พบกับเด็กแขกคนหนึ่งกำลังจะถูกนำไปขายที่ซ่องจีบสงสารจึงขอซื้อตัวเอาไว้ด้วยเงินที่ตกลงกันคือ4 ตำลึงแต่จีบเงินไม่พอจึงให้พวกนักเลงที่จะนำเด็กไปขายมารับเงินที่บ้านของพุทธซ้อนภายหลังเด็กแขกคนนั้นชื่ออามีนะพูดภาษาสยามไม่ได้วันถัดมาพวกนักเลงก็ตามมาเอาเงินแต่ขอเงินค่าถ่ายตัวเด็กเป็น12 ตำลึงแทนบังเอิญหลวงอินแวะมาพอดีจึงช่วยไล่พวกนักเลงไปได้
หลวงอินแวะมาเพื่อขอความช่วยเหลือจากพุทธซ้อน เพราะจวงคนไข้คนหนึ่งของพุทธซ้อนเป็นแม่ของจันฆาตกรที่ฆ่าฝรั่งคนหนึ่งตายและรอโทษประหารอยู่ แต่จันแหกคุกออกมาและหลวงอินเชื่อว่าจันจะต้องกลับไปหาแม่อย่างแน่นอนหากจันหนีไปได้ฝรั่งเศสอาจจะยกเป็นเหตุให้เกิดสงครามได้อีกทั้งจันยังแหกคุกออกมาวันเดียวกับที่กัปตันชองเสียชีวิตจันจึงตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ด้วยหลวงอินต้องการให้พุทธซ้อนช่วยพูดให้จวงกล่อมลูกชายให้มอบตัวพุทธซ้อนทำตามที่หลวงอินต้องการแต่จวงบอกว่าจันยังไม่กลับมาที่บ้านหลวงอินจึงทำอะไรไม่ได้พุทธซ้อนและจีบเดินทางไปที่วัดยอเซฟที่เป็นที่เก็บศพของกัปตันชองเพื่อแอบตรวจศพอีกครั้งโชคดีที่โรแบร์สั่งน้ำแข็งมารักษาสภาพศพทำให้ศพยังไม่เน่ามากนักพุทธซ้อนเจอรอยเส้นเชือกที่ใต้รักแร้รอยถลอกยาวและรอยเปื้อนโคลนที่กลางหลังและมีซี่โครงหักด้วยพุทธซ้อนยิ่งมั่นใจว่ากัปตันชองถูกคนฆ่าตายก่อนทิ้งน้ำจึงผ่าท้องเพื่อเอาสารในกระเพาะอาหารเก็บไปตรวจด้วยบังเอิญโรแบร์เข้ามาดูศพพอดีโรแบร์จึงมอบผ้าลายกินรีให้พุทธซ้อนตรวจสอบและทั้งสองได้พูดคุยกันว่าผู้ต้องสงสัยที่โรแบร์พบเพิ่มคือกัปตันปอนที่เคยมีปากเสียงกันตรงตามข่าวที่พุทธซ้อนได้ยินมาคลาร่าภรรยาของกัปตันชองเองก็เคยมีข่าวว่าสามีนอกใจและทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยครั้งอีกทั้งยังมีนางเอี้ยงทาสในบ้านกัปตันชองที่ถูกข่มขืนทั้งที่กำลังท้องอยู่ด้วยเจ้าจอมสารพีและลูกจันลูกพี่ลูกน้องของเธอไปสืบข่าวเรื่องผ้ากินรีมาได้จึงรีบมาบอกพุทธซ้อนที่บ้านบังเอิญหลวงอินมาที่บ้านเพื่อถามเรื่องจวงจึงได้ฟังข่าวพร้อมกันเจ้าจอมสารพีพบว่าผ้าลายกินรีเป็นของเจ้าจอมกินรีคนเดียวคิมคนงานของเจ้าจอมกินรีสนิทกับลูกจันจึงเล่าว่าเคยมีผ้าหายไปหลายผืนแต่ไม่รู้ว่าหายไปไหนอีกทางเจ้าจอมกินรียังรู้จักกับกัปตันปอนและกัปตันชองเพราะผ้าลายอย่างในตำหนักถูกส่งมาจากเมืองสุรัตน์ด้วยเรือของกัปตันทั้งสองคนแต่ได้ยินว่าเจ้าจอมกินรียังเคยมีปากเสียงกับกัปตันทั้งสองคนเรื่องค้างค่าสินค้าด้วยพุทธซ้อนจึงฝากผ้าลายกินรีไว้กับเจ้าจอมสารพีเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมโรแบร์มาชวนให้พุทธซ้อนไปหาคาร่าด้วยกันอีกครั้งแต่พุทธซ้อนต้องไปดูนางจวงจึงให้โรแบร์ไปดูนางจวงก่อนแล้วค่อยไปหาคาร่าด้วยกันจันปลอมเป็นหญิงเพื่อดูแลแม่อยู่ในบ้านแต่ไม่มีใครรู้เมื่อเห็นพุทธซ้อนมาจวนจึงไล่ให้จันลงไปก่อนแต่หลวงอินปลอมตัวเพื่อดักจับอยู่เมื่อเห็นจันลงมาก็รีบเข้าจับกุมโรแบร์เห็นก็เข้าใจผิดคิดว่าผู้ชายลวนลามผู้หญิงจึงเข้าไปช่วยทำให้จันสบโอกาสหนีไปได้หลวงอินโมโหมากจึงเข้าไปจับจวงขอหาให้ที่อยู่คนร้ายพุทธซ้อนพยายามห้ามแต่ก็ไม่สำเร็จหลังจากนั้นโรแบร์ก็ไปที่บ้านของคาร่าพร้อมกับพุทธซ้อนคาร่าเล่าเรื่องที่กัปตันชองมีปัญหากับเจ้าจอมกินรีพอเจ้าจอมเล่นพนันและมายืมเงินกัปตันชองอยู่บ่อยครั้งกัปตันชองจึงไปยึดผ้าลายกินรีมาจากเรือกัปตันปอนอีกทั้งยังเล่าว่าสามีของเธอเป็นคนมีนิสัยประหลาดชอบแต่งหญิงเพื่อเพิ่มอารมณ์ทางเพศของตัวเองเมื่อเสร็จธุระกับคาร่าพุทธซ้อนก็กลับมาที่บ้านและพบว่าหลวงอินได้นำนางจวงมาไว้ที่บ้านของเธอความจริงแล้วหลวงอินต้องการล่อให้จันไปมอบตัวจึงต้องทำเป็นจับนางจวงและที่นำจวงมาที่บ้านของพุทธซ้อนเพื่อให้ได้รับการรักษาอย่างเต็มที่พุทธซ้อนเข้าใจจึงหายโกรธและเล่าเรื่องที่รู้มาจากคาร่าให้หลวงอินฟังเธอจึงขอให้หลวงอินร่วมมือกับตนและโรแบร์เพื่อสืบหาคนร้ายที่ฆ่ากัปตันชองให้เร็วที่สุดหลวงอินตอบตกลง
พุทธซ้อนแวะไปหาเจ้าจอมสารพีและลูกจันในวังเพื่อถามข่าวเรื่องผ้าลายกินรี เธอขอผ้าลายกินรีกลับไปเพื่อสืบเพิ่มเติมก่อนออกจากวังโขนได้ขอตรวจดูห่อผ้าลายกินรีแต่ก็ปล่อยเธอออกมาตามปกติแต่โขนคนนั้นกลับไปแจ้งคุณท้าวนกแก้วซึ่งเป็นตำรวจในวังและเป็นคนของเจ้าจอมกินรีคุณท้าวนกแก้วจึงไปแจ้งเจ้าจอมกินรีเรื่องที่พุทธซ้อนนำผ้าลายกินรีติดตัวออกจากวังไปเจ้าจอมกินรีร้อนใจมากจึงไปหาเจ้าจอมสารพีในคืนนั้นแต่เจ้าจอมสารพีมีประสบการณ์มากเธอทำตัวนิ่งสงบและยืนยันเสียงแข็งว่าเธอไม่รู้ไม่เห็นหากจะกล่าวหากันก็ต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนเจ้าจอมกินรีทำอะไรไม่ได้จึงกลับไปด้วยความแค้นใจพุทธซ้อนกลับมาที่บ้านก้าวออกจากเรือเป็นคนแรกไม่ทันระวังตัวจึงถูกจั่นจับตัวไว้เพราะเข้าใจว่าพุทธซ้อนเป็นคนรักของหลวงอินและจะนำตัวพุทธซ้อนไปแลกกับนางจวงหลวงอินที่เฝ้านางจวงอยู่ที่เรือนคนไข้ได้ยินเสียงเอะอะจึงตามมาช่วยได้ทันแต่ก็ถูกจั่นแทงเข้าที่ท้องแล้วหนีไปพุทธซ้อนให้อามีนะไปหาสมุนไพรห้ามเลือดอามีนะที่แกล้งทำเป็นไม่รู้ภาษาสยามกับทำตามคำสั่งได้ทันทีส่วนมีไปตามหลวงพ่อโปมาร์กมาช่วยทำแผลเนื่องจากแผลมีดแทงต้องใช้หมอ2 คนช่วยกันห้ามเลือดและดึงมีดออกเมื่อทำแผลเสร็จหลวงอินก็พ้นขีดอันตรายเพราะไม่ได้แทงถูกจุดสำคัญโรแบร์ไปสืบคดีจากกัปตันปอนกัปตันยืนยันว่าคืนนั้นตนอยู่กับอุสมานเพื่อนชายคนสนิทและมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของกัปตันชองแต่กัปตันปอนยอมรับว่ามีปัญหากับกัปตันชองจริงเพราะกัปตันชองมาเอาผ้าลายกินรีที่มากับเรือของตนไปตนจึงไม่ได้รับเงินจากเจ้าจอมกินรีและไม่สามารถฟ้องร้องกับใครได้เพราะการทำผ้าลายอย่างโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพระเจ้าอยู่หัวถือว่ามีความผิดหลังจากนั้นยังมีข่าวว่าเจ้าจอมกินรียังได้ส่งคนไปรุมทำร้ายกัปตันชองด้วยนอกจากนี้กัปตันปอนยังเกริ่นว่าจะเล่าเรื่องเด็กคนหนึ่งให้ฟังแต่ให้โรแบร์มาภายหลังเพราะวันนี้ตนต้องการจะพักผ่อนแล้วพุทธซ้อนนำสารในกระเพาะอาหารของกัปตันชองมาตรวจพบว่าในกระเพาะอาหารมีว่านเลือดอยู่ซึ่งทำให้มีอาการหน้ามืดวิงเวียนหัวใจเต้นผิดปกติและอาการคล้ายคนเมาเหล้าและยังมีฤทธิ์ฆ่าคนได้อีกด้วยพุทธซ้อนได้ลองเอายางของว่านเลือดไปเทียบกับรอยแปลกๆบนผ้าลายกินรีและได้ผลตรงกันทำให้เธอแน่ใจว่ามีคนตั้งใจผสมว่านเลือดในอาหารให้กับตังชองกินอย่างแน่นอนเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากตรวจคนไข้เสร็จพุทธซ้อนจึงรีบนำข่าวนี้ไปบอกหลวงอินและโรแบร์พุทธซ้อนตั้งใจจะไปหาคาร่าอีกครั้งเพื่อถามถึงอาหารมื้อสุดท้ายที่กัปตันชองกินเข้าไปจึงขอให้โรแบร์ไปด้วยเพื่อให้คาร่ายอมไม่เข้าพบในคืนนั้นอามีนะได้ยอมเล่าเรื่องของตนเองให้พุทธซ้อนฟังว่าเธอเป็นคนในเมืองสุรัตน์บ้านของเธอทำผ้าลายกินรีผืนนี้เธอจำได้เพราะผ้าผืนนี้ถูกสั่งทำขึ้นพิเศษเพียงชิ้นเดียวต่อมาพ่อของเธอให้เธอแต่งงานกับเศรษฐีชายแก่แต่คืนเข้าหอเศรษฐีคนนั้นก็ตายทำให้เธอต้องเข้าพิธีสตรีที่ต้องตายตามสามีไปเธอไม่อยากตายจึงต้องหนีขึ้นเรือของกัปตันปอนโดยปอนเป็นชายโดยเพื่อนของเธอให้ความช่วยเหลือแต่เพื่อนของเธอถูกจับได้และโยนทิ้งทะเลไปกลางทางเมื่อถึงสยามจะถูกนำไปขายจึงหนีไปได้และได้เจอกับจีบเช้าวันถัดมาคนของกัปตันปอนมาแจ้งให้โรแบร์ไปที่บ้านของกัปตันปอนโดยด่วนเมื่อไปถึงโรแบร์ได้พบศพของกัปตันปอนถูกเชือดคอโดยคนของเขาคิดว่าอุสมานเป็นคนทำเพราะเขารีบร้อนหนีไปกลางดึกฝ่ายพุทธซ้อนเองเจ้าจอมกินรีก็มาหาที่บ้านเพื่อขอผ้าของเธอคืน
แต่หลวงอินซึ่งพักรักษาตัวอยู่ที่เรือนคนไข้ออกมาช่วยรับหน้าแทนว่าคืนไม่ได้เพราะเป็นหลักฐานในคดีทำให้เจ้าจอมกินนารีโกรธมากหลวงอินขออยู่ที่บ้านพุทธซ้อนต่อเพื่อรักษาความปลอดภัยแต่แม่พิกุลไม่ยอมเพราะพุทธซ้อนอาจจะเสื่อมเสียได้หลวงอินจะไปเรียนคุณหญิงแสให้มาสู่ขอพุทธซ้อนและเล่าเรื่องเจ้าจอมกินนารีให้คุณหญิงฟังคุณหญิงแสห่วงลูกที่ไปยุ่งเกี่ยวกับเจ้าจอมกินนารีทำให้เธอตัดสินใจไปพบเจ้าจอมสารพีและเจ้าจอมจำปาหนึ่งในเจ้าจอมที่เคยไปบ่อนของเจ้าจอมกินนารีและติดหนี้เธอขู่เจ้าจอมกินนารีว่าจะเปิดเผยเรื่องบ่อนต่อพระเจ้าอยู่หัวเจ้าจอมกินนารีจึงส่งคนมาทำร้ายจนเธอเสียโฉมและสูญเสียการมองเห็นไปข้างหนึ่งทั้ง3 คนจึงตกลงร่วมมือกันเพื่อเปิดเผยความชั่วที่เจ้าจอมกินนารีได้ทำเอาไว้ไม่กี่วันต่อมากัปตันฟอร์แบงค์ถูกฟอลคอนสั่งปลดจากตำแหน่งกัปตันฟอร์แบงค์จึงตัดสินใจจะกลับฝรั่งเศสทันทีหากมีเหตุการณ์ขึ้นมาอีกโรแบร์จึงตัดสินใจรีบปิดคดีให้เสร็จก่อนที่จะกลับฝรั่งเศสโรแบร์ไปพบพุทธซ้อนแต่วันนั้นเป็นวันมั่นของพุทธซ้อนและหลวงอินพอดีทำให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกันโรแบร์แจ้งข่าวเรื่องกัปตันปอเสียชีวิตและอุสมานได้หนีไปอยู่ที่เกาะทุ่งแก้วที่เดียวกับที่จันกบดานอยู่ทั้ง3จึงไปที่เกาะทุ่งแก้วด้วยกันพร้อมกับนางจวงแต่เมื่อไปถึงพบว่าอุสมานผูกคอตายพุทธซ้อนพบว่าอุสมานถูกรัดคอแล้วค่อยนำศพมาผูกคอเพื่ออำพรางและมีว่านเลือดเลอะที่ศพด้วยจึงมั่นใจว่าเกี่ยวข้องกับการตายของกัปตันชองโรแบร์ขออยู่พบญาติของอุสมานเพื่อสอบถามฝ่ายหลวงอินก็ได้บุกไปจับจันโดยให้จวงช่วยกล่อมจันจึงยอมออกมามอบตัวเมื่อกลับมาถึงบ้านอามีนามาแจ้งข่าวให้พุทธซ้อนทราบว่าหลวงพ่อโปมาร์กมาที่เรือนเพื่อขอเผือกไม้ไผ่ทองแต่ที่บ้านหมอหมดพอดีหลวงพ่อจึงกลับไปก่อนบ่ายวันถัดมาพุทธซ้อนได้เดินทางไปหาหลวงพ่อโปมาร์กพร้อมกับอามีนาจึงทราบว่าเฟือกที่ขอไปจะนำไปให้องรีลูกของกัปตันชองและคาร่าซึ่งข้อศอกถูกบิดจนหักและเหตุน่าจะเกิดจากกัปตันชองเสียชีวิตด้วยพุทธซ้อนจึงนึกสงสัยและเดินทางไปพบคาร่าที่บ้านอีกครั้งเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปใครคือฆาตกรตัวจริงและเหตุใดจึงมีเรื่องผ้าลายกินนารีเข้ามาเกี่ยวข้องติดตามชมกันได้ในละครเรื่องลายกินนารีทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นาทีออกอากาศตอนแรกวันจันทร์ที่ 24 ตุลาคมค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะและคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลย